จะไปก็รีบไปจะไปไหนกันล่ะหนูไปกับพี่แล้วสบายโอ้โหเดี๋ยวพี่พาไปกินเจาะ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 เฮ้ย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 เอาสวยๆลูกเอาสวยๆตัวพี่ชอบกินตะวันส่วนตัวนั้นไม่ชอบทานตับไทยตับบ้วนตับสู้ตับแดงชั่วโมงเอาแรงนั่งทำสบายตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับฟูตับไก่เดี๋ยวให้น้องกินตับโอ้โหโอ้โหโอ้โหวันนี้ตากล้องเยอะเว้ยให้โอ้โหเยอะไปหมดเลยตัวพี่นั้นชอบกินเด็กพี่ชอบให้เด็กเกี่ยวหัวโอ้โหอับปะตั้งแต่เด็กมีแร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของเก่าพี่ไม่เอาพี่สมานก็ใส่ฉันไม่ดับเราพี่ยอมตายฉันไม่ดับเราพี่ยอมตายก่อนนอนข้างในต้องได้ตับไปเที่ยวกันไปจะไปก็รีบไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับโอ้โหถึงสุดท้ายของเราทีนี้บีเคมิวสิกครับผมน้องใครสอนมาเนี่ยอยากรู้จะบ้าเหรอชับเริ่มไม่ฮอตแล้วเลยโอ้โหโตดีแล้วกันคุณบอลดีทั้งคู่เลยอะไรฮะใส่ถุงให้คนหนึ่งอะไรอ่ะเอาน้องๆใส่ถุงให้คนนึงบ้าคนไม่ขนมไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับปูนน้องจากติดใจไม่ต้องเบื่อดอกพี่ทำให้ฝีมือผู้ชายไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่ชัวร์รับรองอร่อยแน่ขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษในบนรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอกกับแต่วันสบายคนอื่นขอกินไม่ให้น้อง3 วัยกินได้ทุกคนเลยคนเดียวพอโอ้โหโอ้ยอยากกินเด็กเลยเฮ้ยจะบากหรือเปล่าไปเที่ยวกันไหมจะบ้าเหรอไปเที่ยวกันไหมเวลายิ้มนี่ดังไม่มีเลยนะเดี๋ยวพี่พาไปกินตับฮะเด้งได้ด้วยวัยรุ่นก็มีชีวิตวัยรุ่นก็มีหัวใจข้างล่างวัยรุ่นมีไหมไปดำดูปะการังครับเรื่องราวทะเลริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่งใต้ทะเลเคยมีปะการังแต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปูปะการังเป็นที่อยู่ที่กินทะเลสุขคนสุขทุกแดนดินทะเลสิ้นคนเศร้าและเงาตายทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหมไปดำดูปะการัง
ทะเลเจ้าวิกฤตใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิตเพราะคนผิดโทมทำลายนะชายฝั่งทำทะเลให้คงเป็นทะเลเติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการังโลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชังโลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหมไปดำดูปะการังเดี๋ยวแอดจะพาไปทะเลหมดนี่เลยโอ้โหน้าแอดสุดยอดครับผมน้าแอดคิดเหมือนเราไหม เปล่าไม่ได้คิดเลย อ้าว น้ำใสโคโยตี้ก็สวย ไอ้นี่เอาจริง ค ด้วย นไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข